สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่ออุ้มเนาะวันนี้เราก็จะมาเล่าประสบการณ์การไปเที่ยวที่อเมริกาก่อนและหลังการทำ work and travel ที่ Yellowstone ทีนี้ก็จะมาขอเล่าในช่วงที่เราไปเที่ยวก่อนแล้วค่อยเล่าหลังจากช่วงที่ไปเที่ยวหลังเนาะว่าแบบเรามายังไงแล้วก็เที่ยวยังไงแล้วหลังจากนั้นเราไปเจออะไรมาบ้างเนาะมาที่อันแรกกัน ขอบอกเหตุผลที่เราเลือกที่จะไปเที่ยวก่อนและหลังเป็น2ช่วงเนาะก็เพราะว่าคือตอนนั้นอะเราอยู่ปี2กำลังขึ้นปี3แล้วคือไม่ได้อยากกลับมาเลทขนาดนั้นกลัวแบบตอนเริ่ม semester เนี่ยมันจะมีอะไรแบบครูจะสั่งงานก็เลยเลือกที่จะแบบแบ่งช่วงเที่ยวเป็นเที่ยวก่อนกับหลังและทีนี้ตอนเที่ยวก่อนเนี่ยเราก็แพลนที่จะไป LA แล้วก็เที่ยวหลังเนี่ยเราแพลนที่จะไปซานฟรานซิสโกซึ่ง LA เนี่ยเราก็มากับเพื่อนอีก1คนนะคะเรากับเพื่อนเนี่ยก็มาเที่ยวที่ LA ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราก็วางแผนไว้ว่าเที่ยวแค่2วันเท่านั้นเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆลองฟังดูว่าเฮ้ย2วันเนี่ยมันพอจริงหรือเปล่าและคิดว่ามันคุ้มไหมเนาะ อ่ะวันแรกเลยเนี่ยก็คือเราออกมาจากประเทศไทยมาถึงที่อเมริกาก็จะถึง LAX ก่อนเนาะทีนี้คือด้วยความที่ตอนจองตั๋ววางแพลนต่างๆเนี่ยมันเป็นช่วงสอบไฟนอลอะทุกคนแล้วคือเหมือนเราไม่ได้แพลนดีขนาดนั้นพอเครื่องลงปุ๊บมาถึงที่ Los Angeles Airport อะเรากับเพื่อนมองหน้ากันแบบเอาไงต่อคือรู้ว่าแบบอเมริกาโอเคมี public transportation มีพวกแบบมีบัสมี Uber สามารถเรียกได้ก็คือดาวน์โหลดแอปอะไรมาอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วแต่พอมาถึงแบบหน้างานจริงๆอ่ะมันงงพอออกประตูมาปุ๊บโหรถเยอะมากแล้วเหมือนแบบแต่ละคนก็คือมีคนมารอรับอยู่แล้วอะแล้วแบบเราเป็นเด็กไทย2 คนที่ยืนงงอยู่กลางแอร์พอร์ตอะทุกคนไม่รู้ว่าจะต้องใช้บัสสายไหนหรือว่าแบบมีทางอื่นไหมที่ไม่ต้องใช้บัสเพราะว่าก็ไม่เคยใช้เหมือนกันสุดท้ายก็เลยตัดสินใจที่จะไปถามเจ้าหน้าที่เนาะว่าแบบโอเคต้องขึ้นสายไหนซึ่งมันเรียกว่าสาย Green Line นะคะทุกคนก็คือสามารถเทคอันนั้นเนี่ยแล้วก็ไปลงที่สถานี Aviation แล้วตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เชื่อมไปเชื่อมต่อกับตัวเมโทรนะคะซึ่งตัวพอเราเจอเมโทรแล้วเนี่ยการเดินทางทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเพราะว่ามันแบบมันลิงก์ไปเกือบทุกที่ของลอสแอนเจลิสเลยก่อนที่จะขึ้นบัสสายกรีนไลน์มาเนี่ยคือตอนแรกอะไม่รู้ว่าจุดที่ต้องขึ้นรถมันอยู่ตรงไหนคือรถอะผ่านไปประมาณ2-3คันละแล้วเราก็ยืนอยู่นะจุดที่รู้สึกว่าตรงนี้แหละคือจุดบัสสต็อปแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่สุดท้ายเนี่ยก็คือต้องเดินไปอีกไกลเลยแบบรถสายนั้นอะผ่านไปประมาณ2-3รอบแล้วกว่าที่เราจะได้ขึ้นมาพอขึ้นมาปุ๊บบัสไดรเวอร์เขาแบบตะโกนเหมือนแบบตะโกนดุเลยอะตะโกนดุคนนึงในบัสว่าแบบทำไมไม่ใส่แมสซึ่งไม่ใช่พวกเรานะแบบเป็นผู้โดยสารคนนึงแล้วเขาก็คือไม่ยอมขับรถจนกว่าผู้ชายคนนั้นอะจะใส่แมสพอผู้ชายคนนั้นใส่แมสปุ๊บแล้วเขาก็เอาลงอีกแล้วบัสไดรเวอร์เขาอะก็หยุดรถอีกสรุปก็คือเหมือนแบบโอ้เมื่อไหร่จะได้ออกสักทีแล้วเขาก็แบบมีการแบบทะเลาะกันไปกันมานิดนึงเนาะกว่าบัสจะได้ออกอันนี้ก็ตกใจประมาณนึงแหละ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะแบบว่าเดินทางด้วยตัวเองแล้วก็ไปกับเพื่อนแล้วก็ไปหลงกับเพื่อนทีนี้พอเรามาถึงสถานี Aviation เนี่ยเราก็ไปต่อเมโทรใช่ไหมคะปรากฏว่าเมโทรอ่ะเราต้องนั่งนานมากๆกว่าจะไปถึงคอเรียทาวน์เนาะความรถไฟฟ้าใต้ดินที่แบบมันแบบเนี้ยคือต้องพูดว่ามันค่อนข้างสกปรกนิดนึงถ้าเกิดใครคอนเซิร์นเรื่องแบบความสะอาดหรือความปลอดภัยอะไรก็ไม่แนะนำให้เดินทางโดยการใช้เมโทรแต่ถ้าเกิดใครเน้นประหยัดและคิดว่าเฮ้ยเราสามารถลุยได้เราสามารถแบบว่านั่งอยู่ในเมโทรได้โดยที่แบบเวลาไม่นานอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเมโทรเป็นตัวเลือกที่ดีเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างถูกคือเรากับเพื่อนพอเข้าไปในเมโทรปุ๊บกลิ่นมาก่อนเลยมันแบบแต่ว่าโอเคก็พอทนได้เพราะเราก็มีแมสเนาะทีนี้ก็แบบระหว่างตลอดทางเลยเนาะด้วยความที่เรานั่งสายยาวมากๆกว่าจะไปถึงคอเรียทาวน์อะเราเจอคนแปลกๆเยอะแบบคนตะโกนแบบ
ร้องเพลงดังมากๆหรือแบบคนตะโกนนู่นนี่นั่นตลอดเวลาหรือแบบคนที่เล่นไฟแช็กตลอดเวลาแบบเปิดปิดไฟแช็กนั่งมองไฟตลอดเวลาคือเราอาจจะกังวลมากไปเองแต่ว่าพอเราแบบนั่งอยู่ตรงนั้นนะแล้วเขาเห็นแบบเล่นไฟตลอดเวลามันก็ทำให้เรารู้สึกแบบใจหายนิดนึงแต่ว่าภาพรวมเนี่ยเรากับเพื่อนก็ถึงที่สถานีที่ต้องลงเนี่ยโดยสวัสดิภาพนะคะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะแล้วทีนี้พอลงที่สถานีนั้นปุ๊บเราก็เดินอีกประมาณจริงๆก็เดินอีกประมาณเกือบชั่วโมงเลยนะกว่าจะถึงแบบที่พักแถบคอเรียทาวน์ก็คือเหนื่อยมากที่พักเนี่ยเราจองผ่าน Airbnb เนาะซึ่งที่พักเนี่ยราคาค่อนข้างโอเคเรื่องความสะอาดเนี่ยก็คือสะอาดมากๆแต่ว่าเราต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นด้วยเนาะแต่ว่าสภาพโดยรวมเนี่ยก็คือค่อนข้างสะอาดแล้วเราก็มองว่ามันปลอดภัยค่ะหลังจากที่เรากับเพื่อนเหนื่อยกันมามากๆเนาะหลังจากที่แบบไปผจญทราฟฟิกนู่นนี่นั่นแล้วก็มาถึงก็นอนพักกันแป๊บนึงแล้วก็หาของกินซึ่งเนื่องจากที่บอกไปแล้วว่ามันเป็นคอเรียทาวน์ก็จะมีอาหารเกาหลีค่อนข้างเยอะสุดท้ายเรากับเพื่อนก็เลยไปจบที่การกินคิมบับนะคะทุกคนมื้อแรกและทีนี้นะคะวันที่2ก็คือเรากับเพื่อนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยอยากไปสวนสนุกสักที่หนึ่งซึ่งในคืนก่อนหน้าก็แบบนั่งเถียงกันอยู่ว่าเอาไงดีจะไปดิสนีย์แลนด์หรือว่าจะไป Universal Studio แต่ว่าหลังจากที่ถกเถียงกันอยู่นานในที่สุดนะคะเรากับเพื่อนก็เลยตัดสินใจที่จะไปเที่ยวที่ Universal Studio เพราะว่าสถานีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ไกลมากแล้วก็มีเครื่องเล่นที่อยากเล่นหลายอย่างก็คือรีบออกไปแต่เช้าแล้วก็อยู่เที่ยว Universal Studio ทั้งวันเลยนะคะที่แรกที่เรากับเพื่อนไปก็คือ Harry Potter นะคะเพราะว่าเหมือนแบบเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นแลนด์มาร์กอะแบบมันต้องไปอะ Harry Potter แต่ก่อนที่จะไปถึงตัวเครื่องเล่นเนี่ยก็เห็นแถวบัตเตอร์เบียร์ใช่ปะมันเป็นแบบเครื่องดื่มที่อยู่ในเรื่อง Harry Potter คือเราก็อยากลองไงแล้วคือพอลองปุ๊บอะโอเคอร่อยแต่ด้วยความที่ต้องไปต่อแถวเครื่องเล่นด้วยใช่ปะแล้วแบบโอเคน้ำอะก็ซื้อมาแหละก็คือพยายามกินแล้วคือแถวเครื่องเล่นอะเดินค่อนข้างเร็วเราก็คือต้องพยายามฝืนกินให้หมดอะแล้วก็ไปเล่นเครื่องเล่นอะคือหลังออกมาจากเล่นเครื่องเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์ปุ๊บอะแทบอ้วกอะคือเครื่องเล่นอะมันก็คือเหมือนแบบเราก็ขึ้นไปนั่งแล้วแบบมันก็โยกใช่ปะแล้วก็แบบโอ้โหมีผู้คุมวิญญาณมีนู่นนี่นั่นคือเราก็กลัวไงแล้วแบบมันโยกแรงด้วยแล้วจนสุดท้ายเนี่ยเราออกมาก็คือเกือบอ้วกก็คือต้องนั่งพักแล้วหลังจากเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเราก็ได้ไปเล่นเครื่องเล่น Transformer แล้วก็ Mummy Transformer เนี่ยส่วนตัวเราค่อนข้างชอบเนาะคือมันไม่แบบไม่ intense เกินไปแล้วก็ไม่แบบว่าไม่น่าเบื่อเกินไปอะและอันถัดมานะคะก็เป็นเครื่องเล่น Mummy นั่นเองซึ่งเราค่อนข้างคาดหวังมากเพราะจริงๆแล้วเราเคยเล่นเครื่องเล่นเนี้ยตอนประถมและจำได้ว่าความรู้สึกตอนเล่นอะมันหวาดเสียวมากก็คืออยากเล่นมากๆนั่นเองแล้วทีเนี้ยพอเรากำลังต่อแถวใช่ปะปรากฏเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องเล่นไม่รู้เครื่องเล่นพังคือรอไปอีกประมาณ1 ชั่วโมงกว่าจะได้เล่นแต่ว่าตอนอยู่ณบนเครื่องเล่นอะก็คือรู้สึกคุ้มนะเพราะแบบมันมากมันสนุกแบบอยากเล่นอีกรอบอะถ้าไม่ต้องต่อแถวรอก็คือจัดไปอีกรอบแล้วหลังจากนั้นนะคะเรากับเพื่อนก็ไปต่อกันที่ Walk of Fame เพราะว่าอยากไปถ่ายรูปกับที่มันเป็นแบบอยู่ตรงพื้นอะแล้วก็เป็นชื่อคนดังนะจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันมาถึงแล้วลอสแองเจลิสแต่ว่าน่าเสียดายที่เรามีเวลาไม่พอไปชมป้ายฮอลลีวูดเนาะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ไปที่ In and Out ไปลองเพราะว่าเห็นมีคนบอกว่าอร่อยมากก็เลยลองไปจัดสักหน่อยแล้วหลังจากนั้นนะคะเรากับเพื่อนก็กลับมาที่บ้านพักของเราเพื่อที่จะเตรียมตัววันถัดไปต้องนั่ง Amtrak ซึ่งในแง่ของการเดินทางเนี่ยเราก็อยากจะเตือนเพื่อนๆนิดนึงสำหรับคนที่จะเลือกนั่ง Amtrak คือเหมือนกับว่าเวลาบนป้ายที่เขาบอกมามันคือเวลา departure เนาะก็คือพอถึงเวลานั้นปุ๊บรถไฟออกปั๊บคือพอเรามาถึงที่Amtrak Station แล้วเนี่ยเราก็รีบวิ่งไปที่ตรงจุดขายตั๋วแล้วทีนี้เราก็รีบแบบโลกเลยอะถามเขาเลยว่าแบบอันเนี้ยเราอะต้องการที่จะขึ้นรอบนี้นะตอนเนี้ยต้องไปที่ไหนเหรอแล้วเขาก็ทำตาโตแล้วบอกว่าเนี่ยรถไฟของคุณจะออกแล้วนะรีบวิ่งไปเดี๋ยวนี้แบบว้าวให้ไปเดี๋ยวนี้เลยวิ่งอะแบบโกยอะแบบโกยของจริงอะคือไม่ได้เช็คอินกระเป๋าด้วยแล้วก็คือแบบเอาของทุกอย่างขึ้นแล้วเจ้าหน้าที่ก็รีบพาเอาขึ้นพอเรากับเพื่อนเหยียบขึ้นตัว Amtrak ปุ๊บรถออกปั๊บก็คือถ้าเกิดเราพลาดจุดๆเนี้ยก็เท่ากับว่าเราพลาดเที่ยวบินแล้วก็จะไปเช็คอินที่โรงแรมที่มอนทานาไม่ทันเพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูตรงนี้ดีๆเนาะเรื่องซื้อตั๋วเรื่องเวลาเรื่องการเตรียมตัว
ซึ่งระหว่างทางนั่ง Amtrak เนี่ยต้องขอบอกว่าวิวสวยมากเราเลือกจองเป็นแบบ Coast Starline นะซึ่งแบบส่วนใหญ่มันจะติดทะเลวิว Sunset ก็คือสวยแบบสวยมากๆถึงแบบเราจะอยู่บนนั้นกันประมาณ13ชั่วโมงอะคือมันก็มีแบบเมื่อยเหนื่อยบ้างแต่ว่าพอเห็นวิวแล้วก็คือแบบสวยอะสวยแบบหาคำมาบรรยายไม่ได้คือมันสวยจริงๆทีนี้เราก็ข้ามไปที่ช่วงเที่ยวขากลับโรงแรมแรกที่พวกเราเลือกพักเนี่ยเป็นโรงแรมที่อยู่ค่อนข้างใกล้กับดากอนเกตที่แบบเป็นไชน่าทาวน์เนาะใกล้มากแบบเดิน 4-5 ก้าวถึงเป็นโรงแรมที่แบบเป็นตึกนะคะเป็นสีแดงขออนุญาตไม่บอกชื่อโรงแรมแล้วกันแต่ว่าถามว่าในเรื่องของความปลอดภัยเรามองว่าค่อนข้างปลอดภัยถึงแม้ว่าลิฟต์มันอาจจะน่ากลัวนิดนึงคือลิฟต์แบบเวลาเราขึ้นก็จะมีเสียงไม่ใช่ลิฟต์แบบอย่างเงี้ยมันค่อยๆแบบแล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงเนื่องจากแบบเป็นสีแดงหมดแต่ว่าถามว่าแบบปลอดภัยไหมเราว่าค่อนข้างปลอดภัยนะแล้วก็สะอาดแต่ว่าอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะใครอยากรู้ว่ามันคือโรงแรมอะไรก็ลองทักมาได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าราคามันค่อนข้างถูกแล้วก็ถ้าเกิดเราอยู่แค่วัน2 วันอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้ต้องการหรูหราอะไรมากก็คิดว่าโรงแรมนี้เป็นออปชั่นที่ดีในการอยู่เนาะเพราะว่ามันก็ใกล้กับจุดท่องเที่ยวด้วยพอเราวางของอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็โอเคมาเดินเลยอยากกินอาหารเอเชียแบบเอเชียจริงๆอยู่ตรงไชน่าทาวน์แล้วเราต้องได้กินละสุดท้ายนะคะเราก็ไปจบกับร้านนึงรสชาติเนี่ยค่อนข้างอร่อยเนาะร้านที่เราไปแล้วก็ค่อนข้างมีความเอเชียสูงถึงแม้วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยมันอาจจะแบบทำให้รสชาติแปลกหรือเปลี่ยนไปบ้างนิดนึงแต่ว่ารสชาติโดยรวมเนี่ยก็คือแบบจัดจ้านแล้วก็อร่อยแต่ประเด็นไม่ใช่อยู่ตรงนี้คือหลังจากที่กินเสร็จแล้วใบเสร็จมาช็อกนิดนึงคือแบบมีแต่ตัวเลขแล้วก็แบบชาร์จอะไรเราก็ไม่รู้อะคือแบบว่าสิ่งที่เจออะคือราคาที่อยู่ในบิลอะกับเมนูอะมันไม่ตรงเยอะมากแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาชาร์จอะไรยังไงเพราะสุดท้ายอะเหมือนแบบราคามันเกินกว่าสิ่งที่เราต้องจ่ายไปค่อนข้างเยอะเราก็เลยเดินไปบอกเจ้าของร้านว่าแบบราคามันไม่ตรงนะอะไรอย่างเงี้ยแบบบอกเขาแล้วทีนี้เราก็กลับมานั่งโต๊ะแล้วก็รอประมาณ10-20 นาทีเขาก็ยังไม่มาเคลียร์ก็เลยเดินไปถามอีกแล้วก็กลับมานั่งอีกแล้วจนสุดท้ายเรารอไม่ไหวอะเราก็เลยเดินไปถามอีกรอบอะแล้วสุดท้ายเขาก็แบบหยิบเงินในลิ้นชักมาแล้วก็ให้เราแล้วเราก็โอเคจบก็ได้เพราะว่าจริงๆเราไม่รู้ว่าแบบมันเท่าไหร่เป๊ะๆที่เขาคิดเกินเนาะแล้วเขาก็เหมือนไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบโอเคให้มาคิดว่าคงประมาณนี้แล้วก็โอเคก็ได้แล้วเรากับเพื่อนก็คือไปหลังจากที่เราไปกินอาหารมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ได้เวลากินชานมไข่มุกแล้วซึ่งสิ่งแรกที่เราเลือกกินก็คือชานมไข่มุกมัทฉะของพรีเมียมมัทฉะคาเฟ่เนาะซึ่งแบบอันนี้แหละคือรสชาติมัทฉะและไข่มุกที่ฉันอยากกินมาตลอด3 เดือนคือแบบในที่สุดก็ได้กินแล้วก็รู้สึกโอเคฉันบรรลุแล้วในที่สุดฉันก็ได้กินชานมไข่มุกแล้วทุกคนต้องลองไปกินเนาะมันอาจจะไม่ได้รสชาติต่างจากที่ไทยมากแต่ว่าณวินาทีนั้นอะที่อดชานมไข่มุกมาตลอด3 เดือนมันคือแบบมันคือสวรรค์แล้ววันที่2นะคะช่วงเช้าเราก็ไปเดินช้อปปิ้งเนาะดูกระเป๋าดูเสื้อผ้านู่นนี่นั่นซึ่งพอเรามาดูจริงๆอะถ้าเกิดไม่ได้ไปเอาท์เลทอะราคาในห้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบพอๆกับไทยก็เลยเหมือนได้ไปดูเดินดูเฉยๆอะแต่ว่าไม่ได้ซื้อนะคะซึ่งตอนบ่ายเนี่ยเราก็ไปที่ร้านเกียร์เดลี่ช็อกโกแลตเพราะว่ามีพี่ที่เรามาด้วยเนี่ยรู้จักกับพี่ที่ทำงานอยู่ที่นั่นเป็นเพื่อนกันก็เลยแบบโอเคพาไปกินซึ่งอันนี้มันอร่อยมากเป็นช็อกโกแลตที่แบบอร่อยมากเป็นขั้นกว่าของช็อกโกแลตอะซึ่งเราประทับใจมากรสชาติมันแบบอร่อยสุดยอดเพราะฉะนั้นทุกคนถ้าเกิดไปซานฟรานซิสโกอย่าลืมไปชิมที่ร้านนี้กันนะคะแล้วทีนี้ตอนเย็นเราก็ไปที่ Pier 39 กันนะคะแล้วก็ไปชิมอาหารที่ Pier Market Seafood Restaurant ซึ่งเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างอร่อยนะคะแล้วก็ราคาไม่ได้สูงเกินเอื้อมขนาดนั้นแล้วก็เป็นซีฟู้ดที่เหมือนเอามาชุบแป้งทอดถ้าเกิดใครชอบอาหารทอดก็จะชอบร้านนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ไปดูน้องแมวน้ำนอนอาบแดดกันอยู่นะคะอยากไปอาบแดดเหมือนแมวน้ำมากแต่ว่าหนาวสุดๆเลยพอเดินเที่ยวแถวเพียร์39เสร็จแล้วนะคะเราก็กลับที่พักกันการเที่ยววันที่3ซานฟรานซิสโกของเราเนี่ยเริ่มต้นจากการที่ไป Golden Gate Bridge นะคะซึ่งจริงๆเราไม่ได้ไปขึ้นไปตรงตัวสะพานเนาะเหมือนแบบไปถ่ายรูปคู่กับสะพานจากมุมที่เขาชอบถ่ายรูปกันจากไกลๆเฉยๆสถานที่ถัดไปที่เราไปเนี่ยก็คือ Palace of Fine Arts ถ้าเกิดใครชอบเสพศิลปะนะคะหรือแบบชอบแบบนั่งเฉยๆเอื่อยๆนะคะมีเวลาก็ไปที่ Palace of Fine Arts กันซึ่งหลังจากที่เสร็จตอนเช้านะคะเราก็ไปที่ Japan Town กันก็คือมันจะเหมือนแบบเป็นห้างใหญ่ๆห้างหนึ่งที่มีร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ของญี่ปุ่นเยอะมากแล้วคือที่เนี่ยเรารู้สึกว่ามีคนไทยอยู่เยอะเหมือนกันเพราะว่าไม่ว่าจะไปทางไหนโอเคเจอพี่พนักงานเป็นคนไทยหรือแบบเดินสวนกันอย่างเงี้ยเราก็เห็นคนใช้ภาษาไทยในการพูดแล้วก็แอบงงนิดนึงว่าเอ้ยนี่มันJapan Townจริงหรือเปล่าทำไมมีแต่คนไทยแต่อาหารก็คือเหมือนแบบเป็นอาหารญี่ปุ่นเลยเพราะว่ารสชาติเนี้ยก็คือเหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นในไทยเนาะถ้าเกิดใครอยากกินอาหารเอเชียมากๆก็แนะนำให้มาที่นี่นะคะ
แล้วหลังจากที่เราเที่ยวกันที่เจแปนทาวน์เรียบร้อยเนาะตอนเย็นเราก็ไปที่สวนสาธารณะเนี่ยก็มีชื่อว่า Almore Square นะคะเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ตรงข้ามกับ Painted Ladies เนาะที่เป็นบ้านสีเรียงกันเราชอบอันนี้มากเนาะมันจะเหมือนแบบมันไม่ใช่สถานที่ที่ตกแต่งสวยงามขนาดนั้นแต่เป็นสวนสาธารณะที่แบบคนโลคอลอ่ะมาใช้จริงๆแบบมีคนมาวิ่งเล่นกับสัตว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีคนมานั่งชิลแล้ววิวอ่ะมันจะมีจุดๆนึงถ้าเกิดเราเดินอ้อมไปถึงด้านหลังอ่ะมันจะเห็นแบบวิวแบบโหสุดลูกหูลูกตาคือเรานั่งอยู่ตรงนั้นนานมากแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสวนสาธารณะที่แบบช่วยเยียวยาจิตใจได้จริงๆเราแบบสามารถนั่งเฉยๆเรื่อยๆแล้วก็แบบนั่งตากลมฟังเพลงอะไรเงี้ยยาวๆชิวๆเลยแล้วตอนเย็นนะคะเราก็ทำการย้ายโรงแรมเพราะว่าเราต้องไปพักโรงแรมใกล้กับสนามบินเพื่อที่จะเตรียมตัวบินกลับประเทศไทยค่ะโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเที่ยวซานฟรานซิสโก3 วันเรารู้สึกว่าจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีที่เที่ยวอื่นๆในซานฟรานซิสโกที่เรายังไม่ได้ไปเนาะเพราะว่าที่เรามามันก็เหมือนแบบเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเขาไปกันเนาะถ้าเกิดเรามีโอกาสที่จะอยู่ที่นั่นนานกว่านี้เราก็อาจจะเที่ยวที่อื่นแต่เรารู้สึกว่าจริงๆ3 วันในซานฟรานซิสโกเนี่ยค่อนข้างคุ้มเนาะเพราะเราก็รู้สึกว่าได้เห็นนู่นนี่นั่นได้เห็นบรรยากาศมากมายแล้วบ้านเมืองเขาเนี่ยค่อนข้างสวยงามมากบ้านแต่ละบ้านเนี่ยมันเหมือนแบบเขาตกแต่งได้อย่างมีศิลปะมากเป็นจุดที่เรารู้สึกว่ามันทำให้บ้านเมืองของเขาอะน่าอยู่เนาะหรือแบบระหว่างทางเราเดินไปเนี่ยตามย่านต่างๆเราก็จะเห็นแบบเป็นตู้คล้ายๆตู้ไปรษณีย์เล็กๆแบบตกแต่งแล้วก็ให้คนเนี่ยเอาหนังสือที่แบบตัวเองไม่อ่านแล้วมาใส่เนาะเหมือนแบบเป็นตู้บริจาคหนังสือเราก็รู้สึกว่ามันน่ารักเนาะเอาละค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวถ้าเกิดว่ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่ฟังกันมาจนจบนะคะบ๊ายบาย